อนนี้เราลงลิฟต์มาข้างล่างสุดนะที่เห็นนี่คือน้ำตกอีกวาสุดนี่จะดูมวลมหาน้ำอันมหาศาลแรงมากเลยครับน้ำใหญ่ที่สุดรองจากวิกตอเรียที่แอฟริกาใต้นะครับกับไนการาแคนาดา